สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมเอกลินบำรุงกิจนะครับวันนี้เราไม่ได้มารีวิวปืนกันนะครับเราจะมาให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับมีสาระบ้างนะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้าของผมทั้งหมดเนี่ยนะครับจะเรียกได้ว่าเป็น Modern Firearm นะครับละกันนะครับเป็นปืนที่ท่านจะพบได้ตามปัจจุบันนะครับที่นำออกมาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะบอกกับทุกท่านว่าปืนณปัจจุบันเนี่ยมันมีระบบอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่างเช่นปืนสั้นมีปืนลูกโม่นะครับปืนแมกกาซีนปืนยาวปืนลูกซองหรือว่าปืนไรเฟิลนะครับเราจะมาเริ่มจากเจ้า revolver ก่อนนะครับrevolver หรือว่าปืนลูกโม่นั่นเองนะครับปืนลูกโม่เนี่ยนะครับก็มี double action single action หรือว่าเป็น single double นะครับถ้าเป็น single action หมายความว่ายังไง single action single action หมายความว่าท่านต้องทำการขึ้นนกทุกครั้งก่อนที่จะยิงนะครับถ้าเป็น double action นะครับหมายความว่าท่านก็สามารถลากไกยาวๆได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องขึ้นนกนะครับหรือบางรุ่นอาจจะไม่มีนกให้ท่านขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ท่านจะไม่สามารถยิงแบบซิงเกิลได้จะต้องยิงแบบดับเบิลเท่านั้นนะครับแต่ส่วนกระบอกนี้เนี่ยเป็นทั้งซิงเกิลแล้วก็ดับเบิลนะครับหมายความว่าท่านจะขึ้นลำขึ้นนกนะครับขออภัยครับขึ้นนกแล้วค่อยยิงหรือท่านจะลากยาวๆแล้วยิงเลยก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้เราเรียกว่าซิงเกิลดับเบิลนะครับโอเคถัดมาเป็นปืนพิสตอลอีกกระบอกหนึ่งนะครับเป็นแมกกาซีนนะครับตัวนี้เป็นระบบเซมิออโต้นะครับเซมิออโต้ก็หมายความว่าเมื่อท่านขึ้นลำเสร็จแล้วนะครับท่านก็สามารถยิงได้เลยนะครับแบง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 นะครับทีนี้เนี่ยปืนที่เป็นพิสตอลหรือปืนแมกกาซีนเซมิออโต้เนี่ยนะครับก็มีแบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือเป็นปืนที่เป็นระบบซิงเกิลนะครับซิงเกิลหมายความว่าท่านขึ้นลำปุ๊บแล้วก็ยิงแบงนัดแรกนะครับเขาก็จะ blow back ขึ้นลำนัดถัดไปให้ท่านยิงนัดถัดไปนะครับส่วนกระบอกนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลดับเบิลเช่นเดียวกันนะครับซิงเกิลหมายความว่าเมื่อท่านขึ้นลำนัดแรกนะครับเขาก็จะขึ้นนกให้นะครับท่านก็ยิงแบงนะครับนัดแรกนัดที่2เขาก็จะโบว์แบ็กออกมาให้ท่านนะครับท่านก็ทำการยิงนัดที่2นะครับแล้วดับเบิลในปืนพิสตอลหมายความว่ายังไงนะครับดับเบิลในปืนแฮนด์กันนะครับก็คือว่าท่านก็สามารถที่จะยิงได้เลยเช่นเดียวกันนะครับทีนี้เนี่ยปืนที่เป็นแฮนด์กันเนี่ยนะครับก็มีHammer Fire นะครับกับ Strike Fire นะครับ Hammer Fire ก็หมายความว่านกนั่นเองนะครับ Strike Fire ก็เป็นเข็มฉนวนพุ่งเป็นเข็มพุ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น Glock เป็นต้นนะครับหรือบางรุ่นเนี่ยเป็น Hammer Fire ก็จริงนะครับแต่ว่าเป็นนกในนะครับนกในหมายความว่าท่านไม่สามารถจะเอามือเข้าไปลดนกหรือว่าขึ้นนกได้นะครับยกตัวอย่างปืนพวกนั้นก็อาจจะเป็นLuger LCP2 เป็นต้นนะครับพวกนั้นเป็น Hammer แต่ว่าเป็นนกในนะครับโอเคถัดมาก็จะเป็นปืนAR Style นะครับเป็นปืนไรเฟิลปืนลูกกดนะครับเป็นระบบเซมิออโต้เช่นเดียวกันนะครับก็เซมิออโต้ก็เช่นเดียวกันครับขึ้นลำนัดแรกแล้วก็ยิงแบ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 งนะครับบ้านเราไม่อนุญาตให้ครอบครองฟูลออโต้นะครับฟูลออโต้หมายความว่าท่านขึ้นลำปุ๊บท่านกดไกค้างเลยนะครับมันก็จะยิงบู๊ดออกไปท่านซึ่งบ้านเราไม่อนุญาตครอบครองยกเว้นว่าท่านเป็นเจ้าหน้าที่นะครับส่วนของเซมิออโต้นะฮะก็อย่างที่บอกนะครับขึ้นลำปุ๊บยิงแบงแบงแบงนะฮะหรือถ้าเป็นฉนวนกลางนะครับอย่างเช่น223หรือ308เป็นต้นนะครับที่เป็นสไตล์ AR blowback นะครับอันนั้นอนุญาตให้ท่านครอบครองเป็นระบบชักยิงนะครับชักยิงหมายความว่าท่านชัก1ครั้งแบง1ครั้งนะครับต้องกลับมาชักอีก1ครั้งถึงจะแบงอีก1ครั้งนะครับไม่ได้มีระบบโบว์แบ็กมาให้ท่านนะครับโอเคก็เป็นอีก1ประเภทนะฮะถัดมานะครับอันนี้จะย้อนยุคสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าระบบlever action หรือว่าคานเหวี่ยงนั่นเองนะฮะก็ตรงตัวเลยครับคานเหวี่ยงนะครับแบงนะครับแบงขึ้นลำนะครับ
แล้วก็แบงอีกนัดหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นระบบlever action หรือว่าคานเบี่ยงนะถัดมาเป็นปืนลูกซองครับโอเคปืนลูกซองกระบอกนี้เป็นระบบปั๊มแอคชั่นนะครับปั๊มแอคชั่นก็หมายความว่าท่านขึ้นลำนะครับปึ๊บแบงนะครับยิงเสร็จปุ๊บขึ้นลำนัดที่2แบงนะครับอันนี้เป็นระบบปั๊มแอคชั่นโมเดิร์นไฟอาร์มณปัจจุบันนะครับระบบลูกซองนะฮะก็จะมีเป็นเซมิออโต้เช่นเดียวกันนะครับหมายความว่าท่านก็ขึ้นลำนัดแรกนะครับแล้วก็แบ่งจนหมดแม็กทูบแมกกาซีนนะครับนี่ก็เป็นปั๊มแอคชั่นถัดมาเป็น break action นะครับหรือว่าจะเป็นลูกซองแฝดที่บ้านเราเรียกนั่นเองนะครับลูกซองแฝดก็ไม่ว่าจะเป็นลูกซองเดี่ยวหักล่ำแฝดซ้อนแฝดขนานนะครับระบบพวกนี้เขาเรียกว่า break action หมดนะครับ break action หมายความว่าหักลำนั่นเองนะครับหักลำเนี่ยก็เหมือนกันครับจะมีนกนอกนกในนะครับจะมีไกเดียวไกคู่แล้วแต่นะครับแต่ว่าระบบนี้เราเรียกว่า break action นะครับเราพูดถึง modern firearm นะฮะผมจะไม่นำพวกที่เป็น muzzle load นะครับหรือว่าที่เป็น flintlock มาพูดถึงในคลิปนี้นะครับแต่ท่านก็อาจจะรู้ว่าปืนลูกซองมันมีระบบแบบนี้นะflintlock ก็มีนะหรือว่า muzzle load ก็มีนะครับโอเคถัดมาตัวสุดท้ายครับเป็น rifle นะครับมันจะเป็นฉนวนริมฉนวนกลางนะครับลักษณะนี้นะครับมีการขึ้นโบว์นะครับเขาเรียกว่า bow action นะครับ bow action ก็คือหมายความว่าท่านยิง1นัดนะครับแบงนัดที่2แบงนะครับยิงทีละนัดนะครับโอเคจะคล้ายๆกับระบบชักยิงนั่นเองก็หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ความรู้กับท่านเพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับก็ประมาณนี้วันนี้ก็เช่นเคยครับลาไปก่อนสวัสดีครับ